คนห่างทางให้เรียบร้อยแล้วค่ะเอาเนี่ยทายทอดสดเดินทางไกลบุกป่าเยี่ยมชมธรรมชาติเสียงผู้ใดเกาะโอ้สุดยอดนี่ไงเห็นบอกว่าอยากเดินป่าก็เลยจัดให้สาแก่ใจ โอ้มอไซค์ผู้ใดคือคันงามเถอะวะอืมก็ดูจากเกษตรกรนั่งรถเก๋งอืมว่าพอแล้วจังข้าวบ่ถึงนั่นเอาแม่กับมาได้นั่นมาทำแม่โบกมือนั่นติล่ะไปโอ้เห็นเรามาเที่ยวเนี่ยเศร้ามีแห้งเอานี่เขาหยุดเขาสร้างเผือกตัวนี้หึมันเป็นสันสร้างเผือกได้นี่เว้ยตะกี้โบว่าสะพานนี่มันก็สูงแท้มันเดี๋ยวนี้มันก็เตี้ยแท้หึอย่ากัดนะอย่ากัดนะกลับไปบ้านไปหาแม่ละไปอย่ากัดเด้อไปไปบ่กัดหรอกหมาเราบ่กัดหรอกไปไปคนบ่กัดหรอกลูกอย่ากัดเด้อกลับบ้านหาแม่ละเด้อลูกเด้อ ปุ๊สู้ทำไม อยากไปเรียนก่อน มาคือคนงามแท้นอ อยากนะหาแม่ละเด้อลูกเด้อเออพ่อรวยมาหานี่ก็ย่ำมาหาอยู่กับกระติบเขาเด้อเอากระติบเขาแล้วก็หมกไว้พ่อรวยอันนี้ลูกสาวลา
อันนี้คุณหมอ สวัสดีครับผม อันนี้ลูกชาย สวัสดีครับ คุณมาเรียนเรียนมาเรียน มาในบ้านอยู่มาห้ำครับ โอ้พอดีย่ำพัดไปแล้วก็ได้ตักไว้ก็ใส่ถ้วยไว้ว่าเดี๋ยวสิเอิญไหมล่ะม่วนแต่สวนละวนกินเขาวก็ลืมเอิญเลยยกมาเบิดถ้วยเพราะว่าตักไว้ว่าสิเอิญว่าแม่ล่ามาเอาแนวมาสั่นเลยเอาไว้ในของเขาน่ะนี่ไหนเมื่อยบ่ครูเบาเดี๋ยวเขา คราวหน้าต้องใส่ผ้าใบมาแล้วมั้งเนี่ย ไหนเข้าไป ตัวน่ะ ไม่เป็นไร ไหนดูรองเท้าสำหรับการเดินป่าจึงโอ้โห ดูการแต่งตัวก็รู้ค่ะว่าจะไปเดินป่าดูซะ สุดยอด กางเกงรองเท้า อืม พร้อมค่ะหมวกเป็นไงคะมันลอยมาเมื่อกี้ค่ะ โอเค ได้ ไป ตามมาค่ะ โชคดีมากเลยนะเนี่ย แดดไม่มี ลมเย็นสบายเลย ถ้าภาษาอีสานวันละค อ่ะคำแรก ำคันแท คันแท้ แปลว่า แปลว่าคันของจริงเลย ก็คือคันแท้ ไม่ใช่ ใช่ไหมเอาไม่ใช่เหรอ คันแท้แปลว่าอะไรครับ ไม่รู้ จริงปะเนี่ย ไม่รู้จริง คันแท้ คันแท้ก็คือคันนา ชื่อจริง ๆ ของมันก็คือคันแทนา คันแทนาเนี่ย ฮะ ล็อกข้อเหรอล่ะ เออ ๆข้อตกลง คันแท้ก็คือไอ้คันที่กั้นนาแต่ละนา มีไว้สำหรับเดินได้ด้วย นี่ค่ะ นี่แต่อันนี้ลกไปนิดนึงจริง ๆ แล้วมันไม่ได้มีไว้เดิน มันมีไว้กั้นน้ำแต่ถามว่าเราเดินตามคันแทนาไหม ไม่เนาะ เราเดิน เราเดินสวดชีพ ไซส์หน้อง โอ้ไว้อีนี่นี่ผู้ใดมาวานไว้ หน่วยพี่ต้องหน่วย หึ ไหนคือน้ ต้องเดินไปอีกทีนึงเอาในมีคนลงมั่นเหรอตัว ห่วยมันสิเกี่ยวได้บ่ล่ะนี่มา ใช้สะพาย เอาโฮมไป เอาโฮมไป เอางุนปะโบแมนคาถาปูโบแมนคาถา
วยเลยว่ะห่วยมาใส่ปูนเด้อห่วยไปนี่ห่วยบานจกเมื่อไอ้บอลแกง นี่บอลน้องใหม่แม่มาเอานี่ นี่มันจะติดห่วยคือก็ติดหน้องข้างนู้นก็ติดห่วยนี่ว่าปีนี้ว่าจะเอารถมาไถอยู่ไถนี่แถวนี้ ไปย่างไปห่วยบ้างไปเบังหนัก บ้านน้ำไม่ต้องแกงเย็นขึ้นนะ มันแมนทางเข้ายางบ่นี่ ข้างไหนเห็นยางไหนมันโหกขึ้นมาพี่ไถไม่เห็นพี่จะมาเอาหน่อใหม่ดิมา แม่คือกามากผู้เดียว ถึงห้างเลยเห็ดแหม่ ทุ่งหญ้าสวรรณา ปานหนึ่งไทยที่ไหนปลูกไว้ให้ ตรงนี้เป็นทุ่งหญ้าสวรรณาถ้าเลยไปอีกนิดนึงมันจะเป็นทุ่งหญ้าสวรรค์ไร่ ไปได้ละ เอาไป ไปได้ละ อืมเหนื่อยยัง ไม่เนี่ยค่ะ แต่ว่าคันคายมากเลยตอนนี้ คันคาย ตรงไหนคือทางเดินคะ เรากำลังมาทำทางเดิน ระวังมันบาดเท้า อย่าได้ดีกันเลย อย่าเดี๋ยว เราบอกไปเดินย่างตรงไปดู เดี๋ยวมันดีด เอารถไถมาไถมาแม่บ่มาทางนู้นไปแล้วกว่าแม่บ่ได้มาทางแน่นมากไปเท่านี้บ่ จักแล้ว เห็นฝ่าวๆถือเสียมออกมา ปล่อยย่างไปย่างมาเห็นแน่นมาก สร้างแลนด์มาร์กว่ะ บอกว่าลุงจะเถื่อไม่ติดปล่อยธรรมศาสตร์ เอาอะไรเครื่องสูบน้ำผู้ได้มาเบิงโอ้ยกไปแล้วบ่ ท่อที่เขาเย็บมุนอุดโดที่จะดูเลย สวรรค์ไร่ ทุ่งหญ้าสวรรค์ไร่ เราพูดกันเมื่อกี้นะคะ ทุ่งหญ้าสวรรค์ไร่นี่คือต้นสวรรค์ไร่ อ่า โอ้นี่ทุ่งหญ้าสวรรค์ไร่สวยใช่ไหมคะ โอ้สวยงาม สวยมาก เฮ้ย คนมาบางอย่างอย่างเนี้ย อยากค้นมาบ่ อ้าว อันนี้เขาแม่บอกเมื่อวานว่าไง ชื่อจริง ชื่อจริงคือย่าขนหมาค่ะ อยากค้นมา คนมา เข้าไปสิเป็นถุงยังนี่บ่ถุงกุหลาบร้องไห้วันนี้ กูนี่แหละที่ กู ทุ่งก็ได้เนี่ย อ๋อ ทุ่งกูขอลาละ ห้องไห้พร้อม ว้ายจะได้ลงเติมพงเลยมันเป็นสีร้านเป็นสีขาวมาทางไหนนี่มันบ่ได้มาโดนเนาะจะลานเขาพุ่นอันอยู่นี่ทางอยู่บัดนี้ มันแมนบ่ล่ะนี่ เราต้องเปิด Google Map เดินกลับไหมอะ แม่จำรถกลับแต่อยู่บ่ เออ แต่รถกลับภาคเก่าเด้ เออ แม่เพื่อนมาสั่งนั่นมาแถวนี้บ่เอามาพุดที่รอเลยเอาบ่ มิจิรอพร้อมอ๋อถือน้ำกินไปพร้อมบ่ไป ให้นำครับ พี่เด้อพูดแล้วอ่านขาด แล้วถือน้ำมากินพร้อมโอ้แล้วจิบมาเรื่อย มาหัวมาพอทรงน้ำมันที่ลูกมันสิทรงน้ำไปหอดหน้าคุณทรงน้ำยังคือแตกมันแตกเมื่อไหร่มันถือนี่อันดอกมันเศร้าทรงเลยดินี่ โดนไปได้หลายดอก พ่อปวดขาอยู่บ่นาน บอกพวก ปวดแต่บอกว่าปวดได้อย่าว่าบ่ปวดเด้มาจิบเลยนะคะ อย่างนั้นใหญ่ขนาดนี้ นี่บ่ยังไง มีแค่ต้นยางเนี่ย ตอนนี้นี่เรายังไม่ผ่านทุ่งนี้นะคะ
อันนี้เรายังไม่ถึงครึ่งทาง นี่เลยปูหลุม เล่นมากเนาะ อืม สร้างเล่นมาก ไปนั่นน่ะคือคนมีแต่สายเลย นี่เฮ็ดอยู่บ่แถวนี้ โอ้ยก็เฮ็ดอยู่แล้วเฮ็ดละโงู ใส่ล่ะ ยามนี่สิออก จะไปหากินทั่วทีบเลย นี่ต้นจิกนี่ เรากำลังตามหาธรรมชาติ ระวังเหยียบกระเบื้องเด้อ หาห้วย ห่วย แต่ว่าห้วย อีลิติ แม่มันสิหักเด้ แล้วทั้งหวยแล้วบัดนี้นี่ล่ะยศหวยนี่เดียวโลกอันทางที่ แม่มสิเดียดใส่กัน เออมาคนใหญ่ก็มีใหญ่แล้วขุดโลกหวยขามย่างไปทั้งบ้านพอก็แม่แล้ว ตะกี้กับโบนี่แล้วขามห่วยมากสู้มือ แถวนี่แม่นบ่ มันเสร็จ ทางมาแถวนี่แม่นบ่ โอ้ย เอ้าหัวยังคือเป็นแนวนี้ นี่หวย ตะ นี่ กี้คือโมเมนต์จังซี่ คนละทาละ มัน ทา มัน ลูก มอง ทา ทางเขาลงอยู่โพ้นของโพ้นอยู่ เอ้าคือบ่ไปทางพุ่น บ่อันนั้นเอาเส้นนี่นี่ละหวยเฮ็ดอ่ะ เอ้าคือบ่ไปทาง นี่ พุ่น เด้มาดูตรงนี้ก็ได้หวย มันมีทางลงลงอยู่ไหน บ่ได้ลงมาดูซื่อๆระวังน้ำเด้อนี่เด้อนี่หวย ตะกี้นั่นงาม น้ำมันไหลที่ละหาดทรายเต็มหนึ่งแถวนี่ มีแต่ภูมาเที่ยว เออ โบกกับมาเล่นสู้มือ บัดนี้เขาตันน้ำเขาตันเห็ดเป็นน้ำเขื่อนเขาตันเห็ดเขื่อน แต่ก่อนห้วยอ่ะสวยมากแบบ เขาตันเห็ดเขื่อนข้างหน้า ตรงนี้เป็นน้ำไหลตลอด ระวังน้ำเด้อลูกเด้อแจ้งระวังน้ำ ตะ ลูก กี้ถ้าพุ่นนี่สิเป็นหาดทรายสีขาวเลยเนาะ เออ อันนั้นมองทางเขาคืนนู้นลงหูนนะหูนนะโป๊ะ คือกัน นั่นอยู่หั่น แต่ หา ว่า ดทรายสีขาวน้ำไหลน้ำเพียงเอวนี่ ไหลตลอดตัด นอนเล่นเบิดมือแล้ว ใสงาม อืม เดี๋ยวนี้พอเขาตันเห็ดเขื่อนแล้วน้ำมันก็เลยขึ้น น้ำบ่ไหล เมื่ มั อน กี้ ก็ เที่ยว ขุ่น หน้าประจำทางนี้มันแปลนที่ละเที่ยวทุกมือก็แปลนเที่ยวหน้าขามไปบ้านอยู่หันไปบ้านนี่ละห่วยแต่ก่อนพ่อแม่ปลูกพักแถวนี้เต็มเอายาทิพย์บ่นั่ง หยานค้าหมอแบบเป็นแผลหลายอยู่หรอกมี โดนไปหลายดอก บ่แม่นดูสิบ่มีนี่เลย นั่นแหละพื้นที่มันหลาย ค่อยเดินทางกลับนี่ละ อ่ะไปเห็นแล้วล่ะ ต่อไปอยู่เป็นของหลูของเจ้านั่นล่ะดูแลเอาเด้อดูแล ห่วยบ่ รถนี่ล่ะรถทงนี่ล่ะของหลูของเจ้ามันก็ดูแลเอา เขตไสเขต เขตข้างนั้นฟังสวนมันข้างนี้ก็ฟังสวนมัน โอ้ แม่นบิด เอ้าพอไปใส่ล่ะ พ่อถูกพ่อไปยิงตาย เอาให้พอให้เนี่ย ไป เอาโทรศัพท์แตกบ่บ่ ใส่บ่เป็นไล่มัน เดี๋ยวขั้น บ่แม่นโทรศัพท์บ่ หึ บ่แม่นโทรศัพท์ของคือไปไล่มัน พัฒนานิดนึง อายุเท่าใดเหรอ 18 18 3เทื่อละติ เออ โอ้ เอาวางหันที่บ่ได้มาทางนี้ อ้า เดี๋ยว โอ้เทิงทางล่างเว้ย ก็คือบ่ยางออกมัน ลืมวะ อีหยัง เอากูไปมุดเห็นอย่างแล้วนะ บ่บ่ พ่อปวดขาหย่อนตกหลุมแม่นบ่ นี่ คุณหลุมหลายโพด แม่นมากกว่าอีหยัง นั่นระวังหลุมนะ เออ ไป
มันก็จับแทนแม่นะปุ๊โอ้เดี๋ยวโอเคสมกับเป็นสุภาพสตรีให้มาหาจิโปมผู้เดียวมาบ่ปุ๊เด็ก no way บ้าบ่มาหาเด้อญาติผู้อื่นมาหาก่อนบ่ ๆเอาแม่งกินนู่นไหมโอ้ยปุ๊ บ่เจาะเอง อย่าเด้อมันสิหายไปทั้งคันโฮมเลย ลุก แม่มาใช้วันนี้ดูสิโอ้ยสารที่บอกเลยยังไง หันหน้ามาที่ เฮ็ดหยังบ่เดี๋ยวไปหาเฮ็ดมันม มันแม่นทางมึงหันแมันบอก ไม่คนละทาง โอ้ แม่จำทางเก่าบ่ได้ ใช่มันไอ้นี่มันตรงที่มันอ้อมไปนี่ เอาไปเบิ่ง โอ้บ่อันนี้ทุ่งไม้นะเด้นี่ แม่นบอกเบิกไม้บอก ทุ่งหยังนี่ ทุ่งยาสวรรค์สวนตัว มันใหญ่อหย่างนอนี่ เหยียบไปด้วยโมเดินให้มันเป็นทางดิทำงี้ ไหน เหยียบไปอย่างงี้ อ๋อ เป็นทางใหญ่ เดินข้างๆนี่เหรอ ทางยาวใช่ ดีมากตรงข้างหลังก็จะได้เดินถี่กว่านะไหน โอ้มันเป็นราคาอยู่หรอพ่ออันนี้ขโมยยังไงนี่ มันก็บวดไอ้ราคา ปู เลย มัน เด้อ กันที่ล่ะ เดี๋ยวเมื่อวานเขาต้น2ต้นนี่หมายพ่อมายังนี่ แม่อ่อนซ้อนเขา ปลูกบักแตงที่ล่ะ แม่ แม่ ได้ปลูกหญ้าจริงปลูกต้นนี้ เกี่ยวไว้เป็นเม็ดพันธุ์ซะน้ำบ่มีปานนี้มันยังอุตส่าห์เกิดได้นี่นี่เขามีระฆังให้เคาะพร้อม ไม่ใช่ อ๋อ ไม่ใช่เหรอ ก็ไว้อันยิ้วน้ำน่ะ นี่หยัง ยิ้วน้ำก็เปิดยกสดเลยนะ โอ้หอยน้ำมาสันติ แต่ละคน มันบ้านเป็นพอคือต้นบักฮุงนี่ มึงไป อีหลีได้พอ มึงไปต่อยไม่ตำบักหงไปปุ๊ คือยังต้นบักฮุงนี่ ระวังระวังยุบระวังยุบ พูดอะไร น้ำหนักเกินเลยจ้ะ เขาเกี่ยวบ่หมด เดี๋ยวนั่งรำเขาคนละแนวอันเขาเนี้ยมันเขามันดีแล้วก็สิมาตามเอาว่าจังหวัดเอาคือเบิ่งออกเลยคน พี่ เนี้ย แหกออกต้องกันเหมือนกันนะ กูเบิ่งออกแล้วปุ๊เดี๋ยวกูเช่นให้ เหลือ อืม รถไฟไหนบ่ เขาเจ้ามันสิปุ๊พัฒนาหรือยังนี่